พี่คนหนึ่งเล่าให้ผมฟังว่า2 ปีก่อนหน้าเขาแทบจะเอาชีวิตไม่รอดเพราะว่ามีวิญญาณตามเขาตลอดเวลาไม่ว่าเขาจะทำอะไรจะต้องมีอุปสรรคปัญหาเกิดขึ้นเสมอขนาดเดินเฉยๆก็ต้องสะดุดนั่นสะดุดนี่ทำให้เจ็บตัวเป็นประจำแม้ว่าบางทีอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆนั้นมันไม่น่าจะเกิดขึ้นแต่มันก็เกิดแต่เขาไม่คิดอะไรมากเพราะมันเป็นเพียงเรื่องเล็กน้อยเท่านั้นอย่าว่าแต่เดินเลยแม้แต่ตักข้าวใส่จานเพื่อจะรับประทานบางทีจานข้าวก็หล่นลงพื้นแตกกระจายทานไม่ได้เลยครับเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นเป็นประจำจนเขาคิดว่าเขาเป็นคนซุ่มซ่ามทำอะไรไม่ระวังจึงทำให้เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นบ่อยๆจนอยู่มาวันหนึ่งมีเหตุให้เขาต้องเดินทางไกลไปถึงเหนือสุดของประเทศไทยเลยตอนแรกเพื่อนสนิทของเขาบอกจะไปเป็นเพื่อนแต่เมื่อถึงวันเดินทางเพื่อนสนิทของเขาไม่สบายมากเข้าโรงพยาบาลพี่เขาจึงจำเป็นต้องได้เดินทางไปคนเดียวเพราะเป็นธุระด่วนเรื่องสำคัญทีเดียวเลยครับขณะที่เขาขับรถอยู่เขามีความรู้สึกว่าในรถของเขามีคนนั่งอยู่ข้างๆคนขับตลอดเวลามันเป็นความรู้สึกที่เหมือนมีคนจริงๆเพราะได้ยินเสียงเหมือนหายใจขยับตัวอยู่ไปมาขนมที่เขาวางไว้เบาะข้างๆเพื่อใช้ขบเคี้ยวกินแก้ง่วงก็จะหล่นลงจากเบาะตลอดจนพี่เขาสงสัยว่ามันหล่นลงได้อย่างไรทั้งที่วางไว้ชิดพนักพิงเบาะเลยแต่พี่เขาก็นึกว่าอาจจะเป็นเพราะรถวิ่งอยู่หรือเปล่าถ้าจะบอกว่าเป็นเพราะเบรกรถก็จะเป็นไปไม่ได้เพราะมันจะหล่นตอนรถวิ่งอยู่ปกติไม่ได้เบรกอะไรเลยครับพี่เขาก็ไม่ได้คิดอะไรมากจนใกล้จะถึงจุดหมายปลายทางแล้วย่างเข้า5 โมงเย็นบรรยากาศดูจะครึ้มๆมืดๆเริ่มขึ้นเขาแล้วเพราะผ่านพ้นเทือกเขานี้ไปก็จะถึงจังหวัดจุดหมายปลายทางขณะที่เขากำลังขับรถด้วยความตั้งใจเพราะมีโค้งขึ้นเขาเยอะจู่ๆก็เหมือนมีแรงอะไรสักอย่างมาดึงพวงมาลัยรถให้เลี้ยวไปอีกทางตรงข้ามกับที่พี่เขาบังคับอยู่ตรงนั้นเป็นโค้งยาวไม่ถึงกับหักศอกจึงทำให้รถพี่เขาเหมือนจะเสียหลักแฉลบออกไปทางที่เป็นหน้าผาแต่ด้วยเขามีสติดีอยู่เขาเลยแตะเบรกอย่างแรงและโชคยังดีอยู่เพราะเขาขืนพวงมาลัยเอาไว้รถจึงแค่ชนกับที่กั้นขอบถนนแล้วถลายขนานไปกับที่กั้นถนนนั้นก่อนที่รถจะหยุดลงเขาลงมาจากรถด้วยอาการงงว่ามันเกิดอะไรขึ้นมีพลเมืองดีจอดรถลงมาดูมาช่วยเขา2-3 คันเป็นผู้ชายทั้งหมดทุกคนล้วนเดินทางมาคนเดียวทั้งสิ้นเมื่อสำรวจรถแล้วภายนอกไม่เป็นไรมากพี่เขาก็ลองสตาร์ทรถดูปรากฏว่ารถสตาร์ทไม่ติดคนที่ลงมาช่วยก็พยายามแก้ไขและช่วยกันดูว่ามีอะไรหลุดหรือเปล่าแต่ก็ไม่ได้ผลรถยังสตาร์ทไม่ติดอยู่อย่างนั้นในที่สุดก็ได้โทรแจ้งทางหลวงให้หารถมาลากและพี่ใจดีคนหนึ่งก็ให้ติดรถเขาไปด้วยเพราะตัวจังหวัดอยู่อีกไม่ไกลมากพี่ใจดีเขาชื่อแดงระหว่างทางเขาก็ถามว่าเกิดอะไรขึ้นพี่เขาเลยเล่าให้ฟังเมื่อพี่แดงได้ฟังเลยบอกว่าเขารู้จักหลวงตาท่านหนึ่งอยู่ไม่ไกลจากที่นี่หลวงตาอาจจะช่วยได้ลองดูมะพี่เขาก็เลยตกลงครับเมื่อเขาไปที่วัดซึ่งอยู่ก่อนถึงตัวจังหวัดประมาณ6 โลเป็นวัดป่าเล็กๆติดชายป่ามีพระอยู่4 รูปเนนอีก1 รูปตอนที่เข้าไปที่วัดก็โผล่เพลจะค่ำอยู่แล้วทั้งสองเดินสวนกับหลวงตาที่กำลังจะไปทำวัดสวดมนต์ที่โบสถ์ทั้งสองนั่งลงพนมมือไหว้หลวงตาและกำลังจะเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นให้หลวงตาฟังแต่หลวงตาบอกว่าต้องตักบาตรทุกวันนะโยมข้าว3 ถุงอาหาร3 อย่างน้ำขวด1ต้องตักทุกวันนะขาดไม่ได้ทำกับเขามาเยอะทำแล้วทุกอย่างจะดีเอง
แล้วหลวงตาก็ยิ้มให้น้อยๆพูดต่อไปว่าเดินทางต่อเถอะจะมืดค่ำแล้วเดี๋ยวจะอันตรายถ้าเป็นไปได้ก็ให้เริ่มตักบาตรพรุ่งนี้เลยนะทั้งสองพนมมือไหว้ลาหลวงตาพี่เขาก็เริ่มตักบาตรมาตั้งแต่วันนั้นเหตุการณ์แปลกๆอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆที่เกิดขึ้นกับเขาก็มีเกิดขึ้นกับเขาอีกต่างจากก่อนหน้านี้หน้ามือเป็นหลังมือเลยครับแต่ถ้าวันไหนที่ตักบาตรไม่ทันหรือมีเหตุให้ตักบาตรไม่ได้เขาก็จะต้องมีมีดบาดมือบ้างหกล้มบ้างเตะโต๊ะเก้าอี้มีอันต้องเจ็บทั้งวันเหมือนมีคนคอยแกล้งแบบที่เขามองไม่เห็นฉะนั้นพี่เขาเล่าจบก็พูดขึ้นว่าบางทีเราก็ไม่รู้หรอกว่าเราไปทำอะไรใครไว้ตั้งแต่เมื่อไหร่ถ้าพวกเขาตามมาเอาคืนโชคร้ายก็อาจจะถึงตายแต่ถ้ายังพอมีโอกาสอยู่ก็ต้องรีบชดใช้ให้เขาถึงแม้ว่าจะชดใช้ให้ไม่หมดก็ยังดีกว่าไม่ทำพูดจบพี่เขาก็ยิ้มให้แล้วก็บอกว่าจะต้องไปเตรียมของใส่บาตรในวันพรุ่งนี้เช้าแล้วพูดจบเขาก็เดินจากไปปล่อยให้ผมมองตามหลังพี่เขาไปจนลับตาคลิปหน้าผมจะหาเรื่องเล่าแปลกๆหลอนๆมาเล่าให้ฟังอีกให้กำลังใจช่องไทยสารแหน่กดติดตามได้เลยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ